สวัสดีจ้าสวัสดีวันเช้าวันพฤหัสนะคะ วันนี้เราจะออกไปเดินเล่นไม่ใช่ วันนี้เราจะไปขี่จักรยานเล่นนะคะแล้วก็จะถ่ายวิดีโอข้างทางเพราะว่าช่วงนี้ที่ฟินแลนด์สวยมากเลยนะคะ วันนี้เราจะไปด้วยจักรยานคู่ใจของเรานะคะ เราจะไปด้วยจักรยานไฟฟ้าของเรานะคะเดี๋ยวเราจะติดกล้องหน้าจักรยานไปแล้วก็จะไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวขอติดกล้องก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายต่อเราก็ถึงทุ่งดอกลาเวนเดอร์ไม่ใช่นะคะถึงทุ่งดอกหญ้านะคะดอกหญ้าข้างทางสวยมากเลยนะคะที่ฟินแลนด์แล้วก็จะจอดจักรยานคู่ใจของเราแล้วก็ล็อกไว้ที่นี่นะคะแล้วเราก็จะเดินดูกันดูนะคะว่ามันสวยจริงๆค่ะเพราะเหตุนี้แหละค่ะทำไมถึงชอบมาเดินเล่นที่นี่ก็จะสวยงามมากนะคะดูข้างทางนะคะข้างถนนก็สวย จ
เราจะหาทางเดินขึ้นไปข้างบนดูนะคะดูจากนี้ไปไม่ใช่ทุ่งดอกลาเวนเดอร์นะคะเป็นทุ่งดอกหญ้าสวยงามมากจริงนะคะสังเกตขาสั้นมาดูสิคะความสวยงามสวยจริงๆค่ะจักรยานของเราแล้วก็เดินไปคนขับรถผ่านไปผ่านมาก็มองก็ I don't care นะคะกางเกงขาสั้นแล้วไงดูนะคะดอกหญ้าที่สวยงามมันก็จะมีดอกไอ้นี่ด้วยสวยจริงๆนะคะคือแบบมันสวยมากจริงๆนะคะสวยจนแบบว่าดอกหญ้าที่นี่สวยงามเดี๋ยวขอเอาขากล้องถ่ายตัวเองว่าวันนี้พาไปเดินเล่นในทุ่งดอกลาเวนเดอร์ใช่ทุ่งดอกหญ้าพูดแล้วพูดอีกนะคะกลัวจะผิดค่ะไม่ได้เป็นนางเอกขนาดที่จะไปเดินในทุ่งดอกลาเวนเดอร์นะคะไม่ได้เป็นคนคิดบวก 100% นะคะแต่ก็ไม่ได้คิดลบ 100% เหมือนกันเป็นคนเดินทางในสายกลางค่ะเห็นไหมคะว่ามันสวยงามสวยจริงๆเราก็จะเดินไประวังไปนะคะอันนี้ก็จะมีสีชมพูด้วยเดี๋ยวขอหยุดวิดีโอต่อกันค่ะเดินต่อไปเรื่อยๆนะคะมาอยู่ฟินแลนด์นะคะมันก็มีอะไรเยอะแยะให้เราทำนะคะถามว่ามันอยู่เหงาไหมถ้าเราอยู่เป็นมันก็ไม่เหงานะคะมาอยู่ฟินแลนด์6 ปีก็ค้นพบตัวเองเรื่อยๆนะคะค้นพบว่าตัวเองชอบอะไรชอบทำอะไรก็ทำมันไม่ต้องไปแคร์ว่าใครจะว่ายังไงเราจะเป็นยังไงใครจะว่ายังไงไม่ต้องไปสนใจนะคะก็อยู่ไปอยู่ให้มีความสุขก็อยู่ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงดอกสีขาวก็เป็นดอกหญ้าเป็นดอกวันนี้ลมแรงนะคะแต่ก็ไม่ได้หนาวนะคะมันก็จะทิ้งช่วงไปสักพักนึงนี่ก็จะเริ่มเข้าไอ้ดอกนี้ที่เขาบอกว่ามันอันตรายมันฆ่าดอกหญ้าคนอื่นนะคะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันสวยก็จะมีสีอันนี้คือขึ้นตามธรรมชาติเลยนะคะเขาก็ไม่ได้ปลูกกันนะคะอยากออกกำลังกายในทุ่งลาเวนเดอร์นี้มากเลยนะคะอยากออกกำลังกายในทุ่งดอกไม้แต่ไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาเลยหรือเราจะสควอชกันดีเราจะมาสควอชกันในทุ่งดอกไม้กันดีไหมเราก็จะเป็นสลับกันไปนะคะก็จะเป็นทุ่งหญ้าข้างถนนนี่แหละค่ะข้างถนนหนทางแต่ตรงนี้เราสควอชได้อยู่นะคะหรือเราจะมาสควอชกันดีเที่ยวด้วยออกกำลังกายด้วยค่ะชิลๆเลิศๆไม่ต้องอะไรมาก
ค่ะแต่ตอนนี้คือจะหาทางกลับนะคะเราจะเดินกลับไปหาจักรยานของเราทริคของการอยู่ต่างประเทศนะคะถ้าคุณมัวแต่จะว่าอะไรเนี่ยนะคะถ้าคุณมัวแต่แคร์สายตาของคนอื่นนะคะชีวิตคุณก็จะไม่มีความสุขไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเหมือนกันนะคะถ้าเรามัวแต่แคร์สายตาของคนอื่นเราก็จะไม่มีความสุขนะคะตรงนี้ก็สวยเดี๋ยวขอถ่ายรูปเราก็จะเดินทางไปที่ทางของเราเองเราก็จะแบกออกไปเราก็เฉียบเข้าไปสักนิดนึงฉันจะรักษาเธอให้ดีที่สุดนะคะมันก็จะเป็นช่วงๆไปเราจะมุดออกไปตรงนี้ไปหาจักรยานของเรานะคะอย่าปาดขาวันนี้ใส่กางเกงขาสั้นมาด้วยเราก็จะทำมาได้เราก็จะเป็นอย่างนี้ตอนนี้เราก็เดินออกมาข้างนอกกันนะคะอยู่ที่ไหนเราก็มีความสุขได้นะคะคือไม่ว่าจะสุขด้วยอะไรมันก็แล้วแต่ของแต่ละคนจะคิดนะคะบางคนอาจจะอยากมีเงินทองเยอะๆจะได้มีความสุขมันก็เป็นส่วนหนึ่งพวกอะไรนะคะที่เขาเรียกมันก็สำคัญมันก็เป็นความสำคัญในชีวิตของเรานะคะเราต้องมีเงินมีความสุขมีทุกอย่างแต่มันก็อยู่ที่ว่าความเพียงพอของแต่ละคนว่าคุณต้องการมันมากขนาดไหนถ้าคุณต้องการมันมากเกินไปมันก็ยากมันก็จะเครียดนะคะมันก็จะเครียดอยู่ค่ะทุกครั้งอยู่ให้มีความสุขในวันเห็นบางทีเราเหมือนเราเห็นดอกยงดอกหญ้าได้ออกกำลังกายเดินเห็นดอกหญ้าช่วงหน้าร้อนมันก็จะมีความสุขคืออันนี้ดอกหญ้าข้างทางจริงๆนะคะดูนะคะความสวยของดอกหญ้าข้างทางนี่เราก็มาถึงจักรยานน่ารักของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกล้องต่อไปที่จักรยานนะคะแล้วก็ฝึกตอนนี้เราก็ใส่กล้องเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะกดล็อกไม่ได้ดูดอกไม้ไปก่อนค่ะดอกไม้สวยมากดอกหญ้าแล้วก็จะเดินทางไปขอตั้งกล้องให้ตรงก่อนนะคะกล้องไม่ค่อยจะตรงเลยไปต่อกันเลยนะคะดูกันว่าเราจะเจออะไรกัน